ในคลิปนี้เราจะมาเก็บตกกันว่า Diminished 7 Passing Chord เนี่ยมันสามารถทำอะไรอย่างอื่นได้อีกบ้างแล้วก็ก่อนจะไปเข้าเนื้อหากันอย่าลืมนะครับว่าโน้ตที่แสดงอยู่บนหน้าจออยู่เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้นะรวมถึงถ้าใครอยากจะดูทีละหัวข้อย่อยๆเพื่อเอาไปฝึกตามผมก็ทำโค้ดไว้ให้แล้วนะครับทั้งหมดอยู่ที่ description ของคลิปนี้เลยลองฟังเพลงตัวอย่างแบบยังไม่มี Passing Chord ก่อนนะโดยปกติแล้วเวลาที่เราจะใส่ Diminished 7 Passing Chord เนี่ยเราจะนับต่ำลงมาครึ่งเสียงจากคอร์ดที่มันเป็นไมเนอร์ซึ่งวิธีนั้นเนี่ยเป็นวิธีที่ถูกใช้บ่อยๆเลยนะแต่คราวนี้เรามาลองดูอีกวิธีนึงกันคือการนับสูงขึ้นมาครึ่งเสียงจากคอร์ดที่เป็นไมเนอร์หรือว่าจะเป็นคอร์ดเมเจอร์ก็ได้นะครับจากคลิปที่ผ่านมาเราใส่ Passing Chord เพื่อไปหาคอร์ดไมเนอร์กันหลายคอร์ดแล้วในคลิปนี้มาลองดูตัวอย่างจากคอร์ดเมเจอร์ละกันดูในห้องที่2ในจังหวัดที่3นะเราจะลองใส่ passing chord เพื่อเข้าไปหาคอร์ด C7 กันซึ่งคอร์ด C7 เนี่ยถ้าเราตัดโน้ตตัว7ออกมันก็คือคอร์ด C major นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใส่ passing chord โดยนับสูงขึ้นมาครึ่งเสียงจากรูปของคอร์ดนะมาลองคิดกันดีกว่าในคอร์ด C7 ตัวคอร์ดมีโน้ต4ตัวนี้มีตัวโดตัวมีตัวซอลแล้วก็ T flat ดูนะครับถ้าไม่มีโน้ตตัว7เนี่ยมันก็คือคอร์ด C major ธรรมดาเลยเพราะฉะนั้นเราสามารถใส่ Diminished 7 passing chord ได้โดยนับสูงขึ้นมาครึ่งเสียงจากตัวรูปของคอร์ดในคอร์ด C7 เนี่ยรูปของคอร์ดคือโน้ตตัวโดนับสูงขึ้นมาครึ่งเสียงได้ตัวโดชาร์ปเพราะฉะนั้นคอร์ด Diminished 7ที่สามารถใส่ได้ก็คือคอร์ด C sharp Diminished 7ตัวคอร์ดจะมีโน้ต4ตัวนี้นะมีโดชาร์ปมีซอลแล้วก็ T flat เวลาเอามาใช้จริงดูที่ห้องที่2ในจังหวัดที่3นะครับตอนนี้มันกลายเป็นคอร์ด C sharp Diminished 7ละมือซ้ายก็กดโน้ต4ตัวนี้เลยมีตัวโดชาร์ปตัวมีตัวซอลแล้วก็ตัว T flat ทั้งหมดนี้คือคอร์ด C sharp Diminished 7นะแต่ว่าในจังหวะนั้นเรามีทำนองที่มือขวาตัวซอลด้วยเวลาเล่นพร้อมกันเสียงจะเป็นแบบนี้ต่อมาทำนองตัวฟาแล้วค่อยไปหาคอร์ด C7 ที่เป็นเป้าหมายนะจับแบบนี้มือซ้ายเรามีตัวโดที่เป็นรูทมีตัว T flat ที่เป็นตัว7ส่วนมือขวามีโน้ตตัวเรที่เป็นทำนองแล้วก็ตัวมีกับตัวซอลเนี่ยเป็นโน้ตในคอร์ด C7 นะครับเป็น voicing เฉยเพราะฉะนั้นหลังจากที่ใส่ passing chord แล้วเวลาเล่น2มือพร้อมกันใหม่ก็น่าจะได้แบบนี้ละก็จะได้ยินว่าตัวเพลงเนี่ยมันมีความหวานมากขึ้นนะครับคราวนี้มาลองดูอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถใส่ Diminished 7 passing chord กันได้ดีกว่าจุดนั้นก็คือจุดที่มันเกิด progression 6-2-5-1 ขึ้นมาลองดูตัวอย่างจากตอนจบของเพลงนะถ้าเรายังไม่ใส่ passing chord เข้าไปเนี่ยเสียงจะเป็นแบบนี้ก็มาเริ่มกันจากรู้จักคอร์ด6-2-5-1ของเพลงนี้กันตัวเพลงเนี่ยอยู่ในคีย์ F major นะเพราะฉะนั้นคอร์ด6ก็คือคอร์ดที่สร้างจากโน้ตตัวที่6ของคีย์ F major ก็หาไปเลยตัวฟาคือตัวที่1ซอลคือ2ลา3 T flat 4โด5เร6แล้วเราก็สร้างโน้ตจากโน้ตตัวเรตัวนี้เราจะได้คอร์ด D minor นะครับในคอร์ดมีโน้ต3ตัวนี้เลยเรฟาแล้วก็ลาต่อมาที่คอร์ด2ก็คือคอร์ดที่สร้างจากโน้ตตัวที่2ในคีย์ F major นะฟาเป็น1ซอลเป็น2ถ้าสร้างคอร์ดจากโน้ตตัวซอลตัวนี้จะได้คอร์ด G minor นะครับอย่าลืมนะว่าเรามีตัว T flat เป็นคีย์ signature ในคีย์ F majorในคอร์ด G minor เนี่ยก็จะมีโน้ต3ตัวนี้ครับมีตัวซอลตัว T flat แล้วก็ตัวเรต่อมาคอร์ดที่5ก็สร้างจากโน้ตตัวที่5ของคีย์ F major นะฟาเป็น1ซอลเป็น2ลาเป็น3 T flat เป็น4โดเป็น5สร้างคอร์ดจากโน้ตตัวโดตัวนี้ก็จะได้คอร์ด C major มีโน้ต3ตัวนี้เลยตัวโดตัวมีแล้วก็ตัวซอลแล้วก็จบที่คอร์ดที่1ก็แน่นอนสร้างจากโน้ตตัวที่1ในคีย์ F major นะครับก็คือโน้ตตัวฟาสร้างคอร์ดจากโน้ตตัวฟาตัวนี้ในคอร์ด F major ในคอร์ดก็มีโน้ต3ตัวนี้นะตัวฟาตัวลาแล้วก็ตัวโดพอรู้แล้วว่าคอร์ดที่6คือ D minor คอร์ดที่2คือ G minor คอร์ดที่5คือ C major แล้วก็คอร์ดที่1คือ F major ต่อมาเราก็เอา4คอร์ดเนี้ยมาใส่ในตอนจบของเพลงตอนจบเดิมของเพลงที่เป็นคอร์ด G minor ไปหาคอร์ด C7 แล้วก็จบที่คอร์ด F major เนี่ยตอนนี้มันจะกลายเป็นแบบนี้ละตอนนี้ก็ใส่ passing chord เข้าไปใน6-2-5-1 progression นะโดยในคอร์ดที่6เราจะใส่ diminished passing chord เข้าไป2ชั้นนะครับซึ่งวิธีนี้เราคุยกันไปแล้วนะถ้าใครตามไม่ทันก็ลองย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านะลิงก์ก็อยู่ที่ description ของคลิปนี้ครับเพราะฉะนั้นคอร์ดที่6ที่เป็นคอร์ด D minor เว
ลาใส่ diminished seven passing chord ชั้นที่1เนี่ยเรานับต่ำลงมาครึ่งเสียงก่อนก็จะได้โน้ตตัวโดชาร์ปเพราะฉะนั้นเรามีคอร์ด C sharp diminished seven ละแล้วก็นับต่ำลงมาอีก1เสียงเพื่อหาชั้นที่2ได้โน้ตตัว T เราก็จะได้คอร์ด B diminished seven ก็จะมีโน้ต4ตัวนี้นะเพราะฉะนั้นก่อนจะเล่นคอร์ด D minor เนี่ยเราจะเล่นคอร์ด B diminished seven ก่อนตามด้วย C sharp diminished sevenแล้วค่อยไปหาคอร์ด D minor ที่เป็นเป้าหมายต่อมาดูที่คอร์ดที่5นะครับมันคือคอร์ด C major แต่แน่นอนเราใส่7เข้าไปเลยนะกลายเป็นคอร์ด C7 ตรงนี้เราจะใส่ diminished 7 passing chord เข้าไป1ชั้นนะครับก็นับต่ำลงมาครึ่งเสียงนะจากตัว root จะได้โน้ตตัว T เพราะฉะนั้นเราสามารถใส่คอร์ด B diminished 7ก่อนที่จะไปหาคอร์ด C7 ได้หลังจากที่ใส่ diminished 7 passing chord เข้าไปใน6 2 5 1คอร์ด progression แล้วก็น่าจะได้แบบนี้ครับวิธีนี้ก็คือเทคนิคอื่นๆที่เราสามารถทำกับคอร์ด diminished passing chord ที่เราเรียนกันไปแล้วได้นะครับแต่ว่าเรื่องของ passing chord ยังไม่หมดเท่านี้นะครับในตอนต่อๆไปในซีรีส์เนี้ยเราจะมาคุยถึง passing chord อื่นๆอีกเพราะฉะนั้นถ้าชอบคลิปสอนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะและกดแชร์ต่อให้เพื่อนๆเข้ามาเล่นเปียโนด้วยกันนะครับไว้พบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ